小狗找到了家，ลูกสุนัขพบบ้านตัวเองแล้ว有一只小狗，第一次离开妈妈，它要给自己找一个家。他这里走走，那里看看，到处都是新鲜的。ลูกสุนัขจากแม่เป็นครั้งแรกและเขาต้องการหาบ้านให้ตัวเองเขาเดินไปทั่วดูที่นี่ดูที่นั่นทุกอย่างล้วนแปลกใหม่一只小蜜蜂飞过来对小狗说小狗狗我带你去逛逛公园พึ่งตัวน้อยบินมาและพูดกับลูกสุนัขว่าหมาน้อยฉันจะพาคุณไปที่สวนสาธารณะ一只狐狸鼠跑过来对小狗狗说小狗狗我带你去爬山吧กระแตวิ่งไปหาลูกสุนัขและพูดว่าหมาน้อยฉันจะพาคุณปีนขึ้นไปบนภูเขาเสี่ยวโกโก้หวานเตอเหินไคซินเคอซื่อเหมยอีหุยหัวลี่สูเย่เลิงเสียทาเย่เจ๋อเลอลูกสุนัขกำลังสนุกสนานแต่หลังจากนั้นไม่นานกระแตก็ปล่อยให้หมาน้อยและเดินจากไปจะสื่อโฮ就来了一个小姑娘名叫点点她对小狗狗说小狗狗到我家去玩吧ขณะนั้นเองมีเด็กหญิงตัวเล็กๆชื่อเตียนเตียนเดินผ่านมาและเธอก็พูดกับลูกสุนัขว่าหมาน้อยมาเล่นที่บ้านฉันสิเสี่ยวโกโก้จิ้วเกินเจอทาชุ่ยเลอเจ้าซื่อ我的家吗是啊你愿意住多久就住多久ลูกสุนัขติดตามเด็กหญิงไปที่นี่คือบ้านของฉันเหรอใช่คุณสามารถอยู่ได้นานเท่านานที่คุณต้องการเสี่ยวโกโก้จงหวีเจ้าเต้าเจียเลอทาไคซินเตอหยาวฉีเลอเว่ยปาในที่สุด
ลูกสุนัขก็พบบ้านและมันกระดิกหางอย่างมีความสุข ถ้าท่านชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ